ถ้าคุณสังเกตดีๆบนโลกนี้จะพบว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่เคยล้มเหลวทางการเงินเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่ใช่เพราะพวกเขาเกิดมารวยไม่ใช่เพราะเขาโชคดีหรือถูกหวยบ่อยๆแต่เพราะพวกเขามีสูตรสำเร็จบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็นและไม่เคยสอนกันในโรงเรียนวันนี้เราจะเปิดเผยทุกเคล็ดลับที่คนเหล่านี้ใช้เพื่อให้คุณนำไปใช้ได้จริงตั้งแต่วันพรุ่งนี้หรือแม้แต่วันนี้เลยก็ยังทันสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังไม่ใช่เพียงแค่ข้อคิดแต่เป็นแนวทางที่สามารถเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตของคุณได้ตลอดไปถ้าคุณได้เรียนรู้10ข้อนี้และปรับใช้ในแบบของคุณเองคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องกลับไปเริ่มจากศูนย์อีกเลยตลอดชีวิต 1. พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้คนที่ไม่เคยจนไม่ใช่คนที่ไม่เคยมีปัญหาแต่เขาไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้เช่นด่าเศรษฐกิจบ่นรัฐบาลหรือโทษครอบครัวพวกเขาเอาพลังงานไปใช้กับสิ่งที่ตนเองควบคุมได้เช่นรายได้ใหม่ความรู้ใหม่และการตัดสินใจวันนี้เพราะเขารู้ว่ายิ่งบ่นมากเท่าไหร่ยิ่งจนเร็วเท่านั้น 2. พวกเขารู้ว่าเงินไม่ได้มาจากความเหนื่อยแต่มาจากความเข้าใจคนทั่วไปเข้าใจว่าทำงานหนักเท่ากับรวยแต่คนที่ไม่เคยจนรู้ว่าเข้าใจเงินเท่ากับรวยเขาเลือกลงทุนเวลาศึกษาการเงินก่อนลงทุนเงินเขารู้ว่าถ้าเข้าใจระบบเงินเขาจะไม่ถูกระบบเอาเปรียบ เขาเลือกเรียนรู้ก่อนแลกแรงเสมอ เพราะเขารู้ว่าความรู้หนึ่งอย่างอาจจะช่วยให้เขาประหยัดเวลาไป5-10 ปีได้จริง 3. เขาเก็บเงินแบบมีเป้าหมายไม่ใช่แค่เก็บไปวันๆคนที่ไม่เคยจนไม่ใช่เพราะเขาเก็บเงินเก่งแต่เพราะเขารู้ว่าเก็บไปเพื่ออะไร เขาไม่เก็บเงินไว้เฉยๆแต่มีเป้าหมาย เช่น ลงทุน เริ่มธุรกิจ ซื้อทรัพย์สิน เขาไม่ปล่อยเงินนอนเฉย เพราะเขารู้ว่าเงินต้องทำงาน ไม่ใช่แค่นอนในบัญชี เป้าหมายชัดเจนทำให้การเก็บเงินมีพลัง และไม่หลุดทางง่ายๆ 4. เขาคิดแบบเจ้าของไม่ใช่แค่ลูกจ้าง แม้ตอนนี้ยังเป็นลูกจ้างแต่คนที่ไม่เคยจนจะคิดแบบเจ้าของเสมอเขาจะถามตัวเองว่าถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทนี้จะทำยังไงให้กำไรเพิ่มเขามองภาพใหญ่ไม่ใช่แค่เงินเดือนเขามองหาโอกาสสร้างระบบและรู้จัก leverage เวลาและทรัพยากรคิดแบบเจ้าของแม้จะยังไม่ได้เป็นเจ้าของเท่ากับก้าวล้ำคนอื่นไปหลายปี 5. เขารู้จักใช้เงินซื้อเวลาแทนที่จะใช้เวลาแลกเงินไปตลอดชีวิตคนที่ไม่เคยจนจะไม่ยอมใช้เวลาชีวิตทั้งหมดแลกเงินแบบไม่มีจุดจบเขายอมจ้างคนช่วยงานบางอย่างเพื่อให้ตัวเองมีเวลาทำสิ่งที่สร้างเงินมากขึ้นเขาใช้เงินซื้อระบบซื้อเครื่องมือซื้อความรู้เพื่อให้ชีวิตเร็วขึ้นฉลาดขึ้นเพราะเขารู้ว่าเวลาเป็นทรัพยากรเดียวที่ซื้อคืนไม่ได้ 6. เขาลงทุนกับตัวเองก่อนเสมอก่อนจะซื้อรถซื้อของฟุ่มเฟือยเขาเลือกซื้อหนังสือคอร์สเรียนที่ปรึกษาหรือประสบการณ์ใหม่ๆเพราะเขารู้ว่าความรู้และมุมมองใหม่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิตไม่มีใครเอาคืนได้เขารู้ว่าก่อนเงินในบัญชีจะโตหัวเราต้องโตให้ทันก่อน 7. เขาไม่ยอมให้ความกลัวเป็นตัวกำหนดชีวิตค
คนที่ไม่เคยจนไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยกลัวแต่เขาไม่ยอมแพ้ให้ความกลัวเขาลงมือแม้ยังไม่พร้อมพูดแม้ยังไม่เก่งเริ่มแม้ยังไม่สมบูรณ์เขารู้ว่าทุกคนเริ่มจากศูนย์แต่คนที่ยอมลงมือคือคนที่จะไปถึงเส้นชัยจริง 8. เขาสร้างทรัพย์สินไม่ใช่แค่เก็บเงินคนที่ไม่เคยจนเขาไม่ได้รวยเพราะหาเงินเก่งแต่เพราะเขาสร้างทรัพย์สินที่ทำเงินแทนเขาได้ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หุ้นอสังหาธุรกิจหรือระบบออนไลน์เขามองหาแอสเซทตลอดเวลาเขารู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงเท่ากับเงินยังไหลมาแม้เขาจะหยุดทำงาน 9. เขารู้ว่าเงินคือผลลัพธ์ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายคนที่ไม่เคยจนจะไม่หมกมุ่นกับเงินอย่างเดียวเขารู้ว่าเงินเป็นแค่ผลลัพธ์ของคุณค่าความคิดและการกระทำเขาจึงเลือกทำสิ่งที่สร้างคุณค่าให้คนอื่นก่อนแล้วเงินจะตามมาเสมอเขาไม่วิ่งไล่เงินแบบคนหิวแต่เขาสร้างเหตุให้เงินวิ่งมาหาแทน 10. เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปล่อยให้ตัวเองธรรมดาได้คนที่ไม่เคยจนไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุดแต่เพราะเขาอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่ยอมให้เขาหยุดโตเขาอยู่ใกล้คนที่คิดไกลกว่าทำจริงกว่าและกล้าล้มเหลวกว่าเขาเขารู้ว่าคุณภาพชีวิตจะไม่เกินระดับของวงที่คุณอยู่เขาเลือกคบคนที่ทำให้เขาอยากลุกขึ้นมาพัฒนาไม่ใช่คนที่ทำให้เขาหยุดนิ่งสูตรสำเร็จของคนที่ไม่เคยจนไม่ใช่แค่เทคนิคเรื่องเงินแต่มันคือวิธีคิดวิธีมองโลกและวิธีเดินเกมชีวิตคุณไม่ต้องรอให้พร้อม100%หรือรอเงินก้อนแรกก่อนเริ่มเพราะทุกคนที่คุณเห็นว่าสำเร็จในวันนี้เขาเคยเป็นคนธรรมดาเมื่อวานนี้เหมือนกันเริ่มจากวันละข้อปรับความคิดทีละนิดแล้วคุณจะพบว่าความมั่งคั่งเริ่มที่สมองก่อนจะไปอยู่ในบัญชีเสมอและจำไว้ไม่มีอะไรเปลี่ยนชีวิตได้มากเท่าการเปลี่ยนวิธีคิดของคุณขอบคุณที่รับชมถ้าคลิปนี้ให้แรงบันดาลใจหรือเตือนสติคุณได้แม้เพียงเล็กน้อยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ